วัสดีครับพบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นไงครับพี่มากันแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมนี่มากันแล้วนะครับเสียงกระทึกคึกโครมเลยนะฮะลั่นนะฮะป้ามาคิดถ่ายไม่ทานตอนป้าหลับ อย่าเล่นครับครับคุณป้าสุดยอดเลยครับคุณป้าขับมานานยังครับขับเรือแบบนี้มานานยังจ๊ะ40 ปีแล้วโอ้สุดยอดเลยครับโอ้นะครับซับโซโฟน10ไม่ใช่ครับผมโอ้เอียงมาเลยนะครับเมื่อกี้นะครับผมใช่ไหมมากันแล้วนะครับพี่มากันแล้วนะครับโอ้เป็นไงครับฟันก็ครับนี่เพิ่งพวงที่2ครับคุณยายพวก8 พวงไม่ใช่เอาเฉพาะเรือขึ้นนะครับอ๋อมีเหรอครับอ๋อมากันแล้วครับผมพี่มาแล้วนะครับนกหนีกันแล้วนะครับโอ้โหเป็นไงครับ
นกก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหเป็นไงสุดยอดเลย